คุณเคยสงสัยไหมว่าแค่การได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก1 ครั้งประเทศหนึ่งต้องใช้เงินมากแค่ไหน 10,000 ล้านบาท 100,000 ล้านบาทหรืออาจสูงถึงหลายล้านบาทคุณฟังคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะได้คำตอบว่าทำไมบางประเทศจัดฟุตบอลโลกได้ด้วยงบไม่ถึง 100,000 ล้านบาทแต่บางประเทศกลับลงทุนมากกว่า6 ล้านล้านบาทและที่สำคัญเงินมหาศาลเหล่านั้นถูกใช้ไปกับอะไรกันแน่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องนี้ฟุตบอลโลกไม่ใช่เพียงการแข่งขันฟุตบอลที่เกิดขึ้นประมาณ1 เดือนเพราะก่อนเสียงนกหวีดนัดแรกจะดังขึ้นประเทศเจ้าภาพอาจต้องใช้เวลาเตรียมงานนานเกือบ10 ปีพวกเขาต้องเตรียมสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อมโรงแรมสนามบินรถไฟถนนระบบรักษาความปลอดภัยศูนย์สื่อมวลชนพื้นที่สำหรับแฟนบอลรวมถึงเจ้าหน้าที่อีกจำนวนมหาศาลแต่คำถามคือประเทศเจ้าภาพต้องเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดจริงหรือไม่คำตอบคือไม่ทั้งหมดฟีฟ่าจะรับผิดชอบเรื่องการบริหารการแข่งขันสิทธิถ่ายทอดสดการตลาดผู้สนับสนุนและเงินรางวัลบางส่วนแต่ค่าใช้จ่ายในการเตรียมเมืองสนามกีฬาระบบเดินทางความปลอดภัยและโครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่จะตกอยู่กับรัฐบาลเมืองเจ้าภาพหน่วยงานท้องถิ่นและเจ้าของสนามนั่นหมายความว่าเมื่อประเทศหนึ่งยื่นขอเป็นเจ้าภาพมันไม่ได้กำลังสมัครจัดแค่การแข่งขันฟุตบอลแต่มันกำลังสมัครเข้าร่วมหนึ่งในเมกะโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลโลกปี 1994 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาฟุตบอลโลกครั้งนี้มักถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการจัดการแข่งขันที่ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีงบประมาณที่เกี่ยวข้องถูกประเมินไว้ประมาณ$500 ล้านหรือคิดเป็นเงินไทยราว 17,000 ล้านบาทเหตุผลสำคัญคือสหรัฐอเมริกามีสนามอเมริกันฟุตบอลขนาดใหญ่พร้อมใช้งานอยู่แล้วประเทศเจ้าภาพจึงไม่จำเป็นต้องสร้างสนามใหม่ทั้งระบบเพียงปรับสนามเดิมให้เหมาะกับการแข่งขันฟุตบอลติดตั้งระบบสื่อสารเพิ่มพื้นที่สำหรับสื่อมวลชนและจัดระบบรักษาความปลอดภัยนี่คือหลักการสำคัญข้อแรกประเทศที่มีสนามโรงแรมสนามบินและระบบขนส่งพร้อมอยู่แล้วมักใช้งบน้อยกว่าประเทศที่ต้องเริ่มสร้างเกือบทุกอย่างจากศูนย์ต่อมาในปี 1998 ประเทศฝรั่งเศสใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องประมาณ $2.3 พันล้านหรือราว 77,000 ล้านบาทหนึ่งในการลงทุนสำคัญคือการสร้างสนามสตาร์ดเดอฟรองก์สนามแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามหลักของการแข่งขันและเป็นสถานที่จัดนัดชิงชนะเลิศแม้ฟุตบอลโลกจะจบลงแล้วสนามแห่งนี้ยังถูกใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลรักบี้คอนเสิร์ตและกิจกรรมขนาดใหญ่อื่นๆอย่างต่อเนื่องนี่จึงถือเป็นตัวอย่างของสนามที่ยังสามารถสร้างมูลค่าหลังจบการแข่งขันแต่ไม่ใช่ทุกประเทศจะโชคดีแบบนั้นฟุตบอลโลกปี 2002 ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพใช้งบประมาณโดยประมาณราว $7,000 ล้านหรือมากกว่า 230,000 ล้านบาทการแข่งขันครั้งนี้เป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกที่จัดขึ้นในทวีปเอเชียและเป็นครั้งแรกที่มี2 ประเทศร่วมกันเป็นเจ้าภาพญี่ปุ่นและเกาหลีใต้สร้างสนามใหม่หลายแห่งพร้อมปรับปรุงระบบรถไฟถนนและการเดินทางระหว่างเมืองแต่หลังฟุตบอลโลกจบลงสนามบางแห่งกลับมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสูงมากขณะที่จำนวนการแข่งขันในแต่ละปีไม่เพียงพอที่จะสร้างรายได้กลับมาลองคิดดูว่าหากประเทศหนึ่งสร้างสนามราคาหลายหมื่นล้านบาทแต่หลังจากนั้นมีคนเข้ามาใช้งานเพียงไม่กี่ครั้งต่อปีแล้วจะหารายได้จากที่ไหนมาจ่ายค่าดูแลนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจ้าภาพฟุตบอลโลกหลายประเทศในปี 2006 ประเทศเยอรมนีใช้งบประมาณ$4.3 พันล้านหรือราว 143,000 ล้านบาทเยอรมนีมีข้อได้เปรียบเพราะมีลีกฟุตบอลขนาดใหญ่มีสโมสรที่แข็งแกร่งและมีสนามที่ถูกใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วงบประมาณจำนวนมากจึงถูกใช้กับการปรับปรุงสนามเพิ่มความจุพัฒนาสถานีรถไฟและจัดระบบเดินทางสำหรับแฟนบอลหลังการแข่งขันจบสนามส่วนใหญ่ยังถูกใช้โดยสโมสรในศึกบุนเดสลีกาอย่างต่อเนื่องฟุตบอลโลกที่เยอรมนีจึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีของการใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่เมื่อฟุตบอลโลกเดินทางมายังประเทศแอฟริกาใต้ในปี 2010 เรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนไปแอฟริกาใต้ใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องประมาณ$7.2 พันล้านหรือราว 240,000 ล้านบาทเมื่อรวมสนามการแข่งขันถนนสนามบินและระบบขนส่งบางส่วนหนึ่งในสนามที่โดดเด่นที่สุดคือเคปทาวน์สเตเดียม
สนามแห่งนี้มีรูปลักษณ์สวยงามและตั้งอยู่ในพื้นที่ที่สามารถมองเห็นภูเขาเทเบิลเมลเทนได้แต่หลังฟุตบอลโลกจบลงสนามกลับมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสูงและไม่ได้ถูกใช้งานบ่อยเท่าที่คาดหวังสิ่งนี้นำไปสู่คำถามสำคัญว่าสนามที่สวยที่สุดจำเป็นต้องเป็นสนามที่คุ้มค่าที่สุดหรือไม่คำตอบคือสนามที่คุ้มค่าต้องมีผู้ใช้งานจริงมีสโมสรประจำมีคอนเสิร์ตมีการแข่งขันและสามารถสร้างรายได้หลังฟุตบอลโลกได้อย่างต่อเนื่องต่อมาในปี 2014 บราซิลประเทศที่ฟุตบอลแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องราว 15,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 500,000 ล้านบาทตัวเลขนี้รวมการสร้างและปรับปรุงสนามบินถนนระบบขนส่งความปลอดภัยและการพัฒนาเมืองฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมเพราะบราซิลคือประเทศแห่งฟุตบอลแต่ความจริงกลับซับซ้อนกว่านั้นก่อนการแข่งขันจะเริ่มมีประชาชนจำนวนมากออกมาประท้วงเพราะพวกเขาตั้งคำถามว่าเหตุใดรัฐบาลจึงลงทุนกับสนามฟุตบอลจำนวนมหาศาลขณะที่โรงพยาบาลโรงเรียนและระบบขนส่งสาธารณะในบางพื้นที่ยังมีปัญหาหนึ่งในสนามที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดคือสนามในเมืองมานาอุสเมืองนี้ไม่มีสโมสรฟุตบอลขนาดใหญ่ที่สามารถดึงผู้ชมเต็มสนามได้เป็นประจำแต่กลับมีการสร้างสนามใหม่ราคาสูงเพื่อใช้แข่งขันฟุตบอลโลกเพียงไม่กี่นัดหลังจบการแข่งขันสนามจึงถูกใช้งานน้อยกว่าที่วางแผนไว้นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าไวท์เอเลฟแฟนหรือโครงการขนาดใหญ่ที่มีราคาแพงแต่สร้างประโยชน์ไม่คุ้มกับต้นทุนฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียใช้งบประมาณ 11,600 ล้านดอลลาร์หรือราว 386,000 ล้านบาทรัสเซียต้องจัดการแข่งขันกระจายไปในหลายเมืองและบางเมืองอยู่ห่างกันมากงบประมาณจึงไม่ได้ถูกใช้กับสนามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสนามบินรถไฟถนนโรงแรมและการเชื่อมโยงเมืองเจ้าภาพเข้าด้วยกันสิ่งที่น่าสนใจคือค่าใช้จ่ายสำหรับฟุตบอลโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนสนามเพียงอย่างเดียวระยะทางระหว่างเมืองสภาพของสนามบินจำนวนห้องพักและระบบรักษาความปลอดภัยล้วนมีผลต่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วฟุตบอลโลกที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์คือครั้งไหนหลายคนน่าจะตอบทันทีว่าประเทศกาตาร์ในปี 2022 แต่ตรงนี้ต้องฟังให้ดีเพราะตัวเลขที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดอาจทำให้เราเข้าใจผิดได้เฉพาะค่าก่อสร้างสนามฟุตบอลโลกของกาตาร์มีรายงานอยู่ที่ประมาณ 6.5 พันล้านดอลลาร์หรือราว 216,000 ล้านบาทแต่ตัวเลขที่หลายคนพูดถึงว่าเกิน 200,000 ล้านดอลลาร์หรือมากกว่า 6.6 ล้านบาทนั้นไม่ใช่ค่าจัดฟุตบอลโลกโดยตรงทั้งหมดเงินจำนวนมหาศาลนี้รวมถึงรถไฟใต้ดินถนนโรงแรมสนามบินระบบสาธารณูปโภคและการสร้างเมืองใหม่อย่างลูเซลกาตาร์ใช้ฟุตบอลโลกเป็นเส้นตายในการเร่งพัฒนาประเทศครั้งใหญ่ดังนั้นหากพูดว่ากาตาร์ใช้เงิน 200,000 ล้านดอลลาร์สร้างฟุตบอลโลกทั้งหมดก็จะไม่แม่นยำคำอธิบายที่ถูกต้องกว่าคือกาตาร์ลงทุนมากกว่า 200,000 ล้านดอลลาร์กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศในช่วงเตรียมฟุตบอลโลกโดยมีเพียงบางส่วนที่เป็นต้นทุนการแข่งขันโดยตรงแต่ทำไมกาตาร์จึงยอมลงทุนมากขนาดนั้นคำตอบคือกาตาร์ไม่ได้ต้องการเพียงจัดการแข่งขัน1 ครั้งประเทศต้องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่เพิ่มการท่องเที่ยวดึงดูดธุรกิจและทำให้โลกเห็นว่าประเทศขนาดเล็กแห่งนี้สามารถจัดงานระดับโลกได้มาถึงฟุตบอลโลกปี 2026 ที่สหรัฐอเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกร่วมกันเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครั้งนี้ขยายเป็น 48 ทีมและมีการแข่งขันทั้งหมด 104 นัดมากที่สุดในประวัติศาสตร์คุณอาจคิดว่าเมื่อมีการแข่งขันมากขึ้นค่าใช้จ่ายก็น่าจะสูงเป็นประวัติการณ์ใช่ไหมแต่คำตอบอาจไม่เป็นแบบนั้นเหตุผลคือสนามส่วนใหญ่ในทั้ง 3 ประเทศมีอยู่แล้วโดยเฉพาะสนามขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกาที่ใช้จัดการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลค่าใช้จ่ายจึงเน้นไปที่การปรับพื้นสนามระบบรักษาความปลอดภัยการเดินทางพื้นที่สำหรับแฟนบอลและการบริหารการแข่งขันอย่างไรก็ตามปัจจุบันยังไม่มีตัวเลขรวมอย่างเป็นทางการของทั้ง 3 ประเทศที่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้โดยตรงเฉพาะแคนาดามีการประเมินค่าใช้จ่ายภาครัฐประมาณ 1.066 พันล้านดอลลาร์แคนาดาหรือประมาณ 25,000 ล้านบาทส่วนสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกมีค่าใช้จ่ายกระจายอยู่ตามเมืองรัฐบาลกลางและเจ้าของสนามทำให้ยังไม่สามารถสรุปเป็นตัวเลขรวมเดียวได้นี่จึงเป็นอีกเรื่องที่คนจำนวนมากมักเข้าใจผิดแม้จะยังไม่มีงบรวมไม่ได้หมายความว่าจัดฟรีแต่มันหมายความว่าค่าใช้จ่ายถูกแบ่งออกไปยังหลายหน่วยงานจนยากที่จะรวมเป็นตัวเลขเดียว
ส่วนฟุตบอลโลกปี 2030 จะยิ่งซับซ้อนกว่าเดิม เจ้าภาพหลักคือสเปน โปรตุเกสและโมร็อกโกพร้อมการแข่งขันฉลองครบรอบ 100 ปี ในอุรุกวัย อาร์เจนตินาและปารากวัย นั่นหมายความว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้จะเชื่อมโยง 3 ทวีปและเกี่ยวข้องกับ 6 ประเทศ ปัจจุบันยังไม่มีงบประมาณรวมของทุกประเทศที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ค่าใช้จ่ายจะเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงสนาม ระบบรถไฟสนามบิน ความปลอดภัยและการเดินทางระหว่างประเทศ โดยเฉพาะโมร็อกโกซึ่งกำลังลงทุนพัฒนาสนามระบบรถไฟและโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แต่เรายังไม่ควรใส่ตัวเลขรวมแบบฟันธง เพราะแต่ละประเทศมีแผนลงทุนของตัวเอง และหลายโครงการไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อฟุตบอลโลกเพียงอย่างเดียว และสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2034 ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียมีการประเมินเบื้องต้นว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องอาจอยู่ที่ประมาณ 26,000 ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยราว 870,000 ล้านบาทย้ำอีกครั้งว่าเกือบ 900,000 ล้านบาทแผนของซาอุดีอาระเบียประกอบด้วยสนามทั้งหมด 15 แห่งโดยมีทั้งสนามสร้างใหม่และสนามที่ปรับปรุงจากของเดิมนอกจากนี้ยังต้องเตรียมระบบรถไฟสนามบินโรงแรมที่พักสนามฝึกซ้อมและการเดินทางภายในเมืองเจ้าภาพหนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือสนามในเขตนีออมซึ่งเชื่อมโยงกับโครงการเมืองอนาคตขนาดใหญ่ของซาอุดีอาระเบียแต่ตัวเลข 26,000 ล้านดอลลาร์ยังเป็นเพียงการประเมินจากภาคการเงินไม่ใช่งบประมาณสุดท้ายที่รัฐบาลประกาศอย่างเป็นทางการค่าใช้จ่ายจริงอาจเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสนามโครงการก่อสร้างและสภาพเศรษฐกิจในช่วงก่อนการแข่งขันเมื่อมองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกอาจใช้งบตั้งแต่ประมาณ500 ล้านดอลลาร์ไปจนถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์และหากรวมโครงการพัฒนาประเทศขนาดใหญ่ตัวเลขอาจสูงเกิน 200,000 ล้านดอลลาร์แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือประเทศเจ้าภาพได้เงินกลับมาคุ้มหรือไม่รายได้บางส่วนมาจากนักท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารการเดินทางการจ้างงานและภาพลักษณ์ของประเทศแต่รายได้จากสิทธิถ่ายทอดสดและผู้สนับสนุนหลักจำนวนมากจะตกเป็นของฟีฟ่าไม่ได้เข้าสู่รัฐบาลเจ้าภาพทั้งหมดดังนั้นการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกจึงไม่ใช่เครื่องผลิตเงินอัตโนมัติประเทศจะคุ้มค่าหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าสนามรถไฟถนนสนามบินและเมืองที่สร้างขึ้นสามารถใช้งานต่อหลังการแข่งขันได้มากแค่ไหนถ้าสร้างสนามขึ้นมาเพื่อใช้เพียงไม่กี่นัดแล้วปล่อยร้างหลังการแข่งขันเงินลงทุนมหาศาลก็อาจกลายเป็นภาระของประชาชนแต่ถ้าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นช่วยให้ประชาชนเดินทางดีขึ้นเพิ่มการท่องเที่ยวสร้างงานและพัฒนาเมืองได้จริงฟุตบอลโลกก็อาจกลายเป็นตัวเร่งในการพัฒนาประเทศดังนั้นคำตอบของคำถามว่าเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกต้องใช้เงินเท่าไหร่คือตั้งแต่หลักหมื่นล้านบาทไปจนถึงหลายล้านล้านบาทขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นมีความพร้อมมากแค่ไหนและพวกเขากำลังจัดการแข่งขันฟุตบอลหรือใช้ฟุตบอลโลกเป็นโอกาสในการสร้างประเทศใหม่ทั้งระบบและนี่คือความจริงเบื้องหลังฟุตบอลโลกการแข่งขันอาจจบลงภายในไม่กี่สัปดาห์แต่นี่สนามรถไฟถนนและผลกระทบทางเศรษฐกิจอาจอยู่กับประเทศเจ้าภาพไปอีกหลายสิบปีถ้าคุณอยากฟังการวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องราวสำคัญจากทั่วโลกทั้งประวัติศาสตร์เทคโนโลยีกีฬาเรื่องลึกลับและประเด็นที่กำลังเป็นกระแสกดติดตามช่องเอาไว้ได้เลยเพราะทุกเรื่องที่คุณคิดว่ารู้แล้วอาจยังมีอีกด้านที่ซ่อนอยู่